กคนสวัสดีวันนี้เรามีข่าวดีเลยจะบอกเราได้เลี้ยงหมาเพิ่ม2ตัวซึ่งเป็นหมาที่เราอยากเลี้ยงมากเป็นพันธุ์ที่เราอยากเลี้ยงมากก็คือหมาปอมเปอเรเนียนหรือปอมปอมนั่นเองเจ้าตัวสีขาวกับตัวสีดำตัวสีดำชื่อโคล่าตัวสีขาวชื่อปุ้งปุ้ยนะติดเต็มมากเลยแต่ที่บ้านมีข้าวเจ้าอยู่สิทำไงดีเลี้ยงข้อคนไม่ไหวน่าจะโดนป้าด่ายับเลยแหละมีอะไรอวดอีกไหมนะแต่ซื้อก่อนดินสอมามันไม่เห็นมาส่งเลยซื้อก่อนที่จะเปิดเทอมก็เปิดเทอมมาหลายวันแล้วอะไม่เห็นมาสักทีเลยหมาชื่อปุ้งปุ้ยกับโคล่าข้าวเจ้า3ตัวนี้ทุกคนน้องๆพี่ๆน้องๆชอบตัวไหนกันเม้นบอกได้นะจะทำคลิปลงบ่อยๆเลยบ๊ายบาย